สำหรับวิธีล้างหม้อทอดฟิลิปแอร์ไฟเออร์รุ่นที่เป็นดิจิตอลนะครับวิธีล้างง่ายๆจะมีอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกคือบริเวณฐานตรงนี้คือแช่น้ำได้เลยแล้วก็แนะนำว่าให้ใช้ฟองน้ำนุ่มๆกับน้ำยาล้างจานแช่ไว้แล้วก็มาลูบออกนะครับล้างเบาๆนะเพราะว่าตัวนี้เป็นเทฟลอนอยู่แล้วล้างง่ายครับบริเวณนี้ง่ายมากๆนะครับส่วนที่เป็นฐานด้านล่างนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เราสามารถใช้ฟองน้ำนุ่มๆถูได้เลยนะครับซึ่งผนังทุกด้านนะครับจะเคลือบเทฟลอนมาใช้ฟองน้ำนุ่มๆถูๆถ้าเกิดรู้สึกไม่ออกก็ให้แช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำไว้จนเขาละลายแล้วก็ค่อยๆล้างออกแบบนี้นะครับแนะนำว่าหลังจากทำอาหารเสร็จแล้วควรจะเอามาแช่น้ำนะครับไม่ควรจะทิ้งเอาไว้เพราะว่าคราบจะฝังแน่นแต่ถ้าเกิดทิ้งไว้คราบฝังแน่นแล้วก็ไม่เป็นไรแช่ไว้นานๆเดี๋ยวเขาจะออกเองบริเวณนี้เปียกน้ำได้ครับทั้งหมดเลยสามารถที่จะล้างแช่ได้หมดเลยนะครับแต่ก็ลองเช็คดูถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่สนิทเนี่ยน้ำจะเข้าไปตรงบริเวณกระจกนะเพราะว่ากระจกเขาเป็น2ชั้นนะครับถ้าน้ำเข้าเนี่ยก็แสดงว่าไม่ได้มาตรฐานแต่ต้องเคลมสินค้านะคิดว่าเขาทำมาดีครับไม่มีปัญหากับเรื่องนี้อยู่แล้วแต่เกิดใครได้สินค้าดีเฟกต์มาก็ให้รีบส่งคืนหรือเคลมโดยด่วนนะครับแล้วก็บริเวณด้านล่างตรงนี้ก็ค่อยๆถูนะครับให้สะอาดแล้วก็คว่ำให้แห้งนะครับแล้วค่อยเอามาใช้งานหรือถ้าคุณรีบใช้งานคุณก็เช็ดนิดนึงก็เอามาใช้งานปกติได้เลยนะครับถัดมาส่วนที่มีโอกาสจะต้องล้างและล้างยากมากๆก็คือบริเวณขดลวดครับขดลวดตัวนี้จะเป็นขดลวดให้ความร้อนนะก็ถ้าเกิดเวลาที่เราทำอาหารทอดอาหารกระเด็นขึ้นไปอย่างเงี้ยครับตรงนี้มันจะมีคราบอาหารอยู่วิธีที่เขาทำกันก็คือเอาถ้วยใส่น้ำผสมน้ำส้มสายชูเล็กน้อยมาให้เขาทอดนะพอทอดแล้วเนี่ยตรงนี้จะชุ่มๆนะครับบริเวณที่เป็นขดลวดเปิดลมเบาๆอ่อนๆประมาณ150องศาหรือต่ำกว่านะพอความร้อนทำให้อาหารที่ติดอยู่บริเวณขดลวดหรืออยู่ข้างบนละลายคุณก็เอาผ้าที่มันเป็นหมาดๆนะครับมาค่อยๆถูค่อยๆลูบนะอาจจะเป็นถุงมือใส่ถุงมือกันร้อนด้วยเพื่อที่จะลูบแนะนำให้ใช้วิธีนี้นะครับไม่แนะนำให้ถอดหรือขันน็อตออกมาเพราะว่ามันจะมีผลความเสียหายต่ออุปกรณ์ต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ก็ใช้วิธีลูบแล้วก็ขัดเอานะครับอีกอย่างหนึ่งคือไม่แนะนำให้เอาไปล้างน้ำหรือเอาฟ็อกซี่มาฉีดบางทีมันอาจจะมีโอกาสทำให้โดนพัดลมหรือโดนอื่นเสียหายได้บางทีก็ปล่อยมันแบบนั้นแหละถ้าเกิดว่าคราบอาหารไม่ได้เป็นอันตรายต่อพัดลมหรือพวกนี้ก็เราก็ใช้งานต่อไปนะครับซึ่งถ้าคุณสังเกตดีๆตรงนี้จะขันน็อตไม่ได้เพราะว่าเขายิงลูกรีเวทติดเอาไว้นะครับตรงนี้จะขันน็อตไม่ได้เลยก็ใช้วิธีที่ผมแนะนำดีกว่านะครับก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะก็ปล่อยให้เขาทำความสะอาดตัวเองปกติแล้วพัดลมหมุนไปมันก็ไม่มีอะไรไปติดอยู่แล้วนะครับอาจจะมีแค่คราบเฉยๆแต่ก็นานมากครับกว่าที่เราจำเป็นจะต้องทำความสะอาดนะครับปกติก็ทำความสะอาดเฉพาะบริเวณหม้อทอดด้านล่างก็พอด้านบนไม่ค่อยเลอะครับยิ่งรุ่นใหม่ค่อนข้างเลอะยากกว่ารุ่นเดิมนะครับเนื่องจากว่าลมไม่ได้เร็วเท่าเดิมแต่ก็ร้อนเหมือนเดิมใช้งานได้ดีเหมือนเดิมครับ